สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Maxwell Show นะครับตลาดนัดดนตรีบลูส์นะครับก็จะมาพบกับเพื่อนๆนะครับเช่นเคยเฉลี่ยแล้วนะฮะเดือนละครั้งนะครับก็จะเป็นรายการที่มาเปิดเพลงมาแนะนำเพลงในสไตล์ชิคาโกบลูส์นะครับที่เพื่อนๆชื่นชอบกันนะครับรายการนี้นะครับก็จะมีศิลปินมากมายนะครับทั้งที่เพื่อนๆรู้จักกันดีแล้วก็มีศิลปินอีกหลายๆคนนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะมีชื่อเสียงมากกว่านี้นะครับแล้วก็ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับพร้อมกับเก็บความรู้มากมายนะครับรวมไปถึงเพลงเพราะๆนะครับที่เปิดรายการไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นเพลงของ Eddie Taylor นะครับ Big Town Playboy นั่นเองนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะครับของ Eddie Taylor นั่นเองนะครับศิลปินที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังนะครับให้กับวงการชิคาโกบลูส์นะครับในช่วง 50s นะครับผมพวกเรานะครับมักจะเห็นบทบาทนะครับของ Eddie Taylor นะครับในฐานะที่เขาเป็นเหมือนกับว่าเป็นมือขวานะครับของ Jimmy Reed นั่นเองนะครับหลายๆคนชื่นชอบ Jimmy Reed แต่หารู้ไหมว่าตัว Eddie Taylor เนี่ยนะครับมีอิทธิพลมากมายให้กับตัวเขานะครับแล้วก็ทั้งยังเป็นคนที่สอน Jimmy Reed ในการเล่นกีตาร์ด้วยนะครับผมก็เลยได้ว่าเป็นศิลปินอีกคนที่เพื่อนๆ น่าจะรู้จักแล้วก็อยากจะให้รู้จักถ้าไม่ได้รู้จักนะครับผมI'm a howling wolf girl. Oh, just howling around your door. But if you give me what I want, oh, you won't never hear me howl no more.Sometimes I howl in the morning, in the evening, girl, as the sun go down. Sometimes I howl in the morning,
in the evening after the sun go down. I said then the people call me a Pink Panther. But my baby knows the way I sound. You think my head, Lord, is down in the ground. Sometime I howl so low, boss. You think my head, Lord, is down in the ground. Holds a howl like this. Oh, when my baby can't be found. Out of here. ผมจบไปแล้วนะครับ Lone Wolf ของ JB Hato นะครับหรือ Joseph Benjamin Hato นั่นเองนะครับศิลปินที่มากความสามารถนะครับย้อนกลับไปในยุค50นะครับหรือ 50s นะครับ Muddy Waters เนี่ยตอนนั้นประสบความสำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่ตอนแรกนะครับ Muddy Waters เนี่ยย้ายมาจากมิสซิสซิปปีมาอยู่ชิคาโกเนี่ยเขาได้รับการช่วยเหลือจาก Big Bill Brunsey ใช่ไหมครับพอมัดดี้ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาอยากจะช่วยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีงานทางด้านดนตรีในชิคาโกบ้างนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือ JB Hutto คนนี้นี่เองนะครับต้องย้อนกลับไปนะครับที่ Muddy Waters ได้มีโอกาสเจอกับ JB Hutto ครั้งแรกที่ Red Lounge นะครับแล้วก็JB Hutto เนี่ยโชว์การเล่นสไลด์กีตาร์เนี่ยเก่งมากๆแล้ว Muddy Waters เนี่ยชื่นชอบมากๆก็เลยแนะนำให้กับแมวมองคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Art Sheridan นะครับแล้วก็ได้นำพานะครับตัว JB Hutto เนี่ยเซ็นสัญญากับ Chance Record นะครับแล้วก็ออกมามีชื่อเสียงมากมายเลยนะครับหลังจากนั้นก็กลายเป็นตำนานเลยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆ นะครับได้รู้จักเพลงของ Jerry McCain นะครับ Jerry McCain เนี่ยนะครับก็เป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับนะครับตัวยงของ Little Walter นั่นเองนะครับตัว Jerry McCain เนี่ยคลั่งไคล้ใน Little Walter มากๆนะครับและช่วงระยะเวลาที่ชิคาโกกำลังเบ่งบานนะครับชิคาโกบลูส์เนี่ยเฟื่องฟูมากๆนะครับแล้วก็แมคเคนเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับแต่ทำเพลงออกมาดีๆมากมายเลยนะครับหลายๆคนนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วง 50s เนี่ยเรียกได้ว่ามีตัวเป้งๆมีตัวเก่งๆเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหมดยุคไปนะครับตัวเจอร์รี่แมคเคนเนี่ยกลับมาเฉิดฉายในยุคหลังๆนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินบลูส์ในยุคหลังๆอีกมากมายนะครับจริงๆแล้วหลายๆคนเข้าใจว่าเจอร์รี่แมคเคนเนี่ยเป็นศิลปินในยุคแบบ 60s 70s นะครับจริงๆเขาออกเพลงมาตั้งแต่ 50s แล้วนะครับแล้วก็มีศิลปินคนหนึ่งนะครับที่เป็นสมาชิกสำคัญของ Fabulous Thunderbirds นะครับอย่างคิมวิลสันเนี่ยก็ยกย่องเจอร์รี่แมคเคนให้เป็นฮีโร่ของเขาหลายๆคนบอกว่าสไตล์การเป่าฮาร์โมนิก้าของคิมวิลสันเนี่ยละไม้คล้ายคลึงกับเจอร์รี่แมคเคนมากๆนะครับโดยเฉพาะเพลงที่ชื่อว่า Cheese Tough นะครับซึ่งคิมวิลสันก็เคยเอามา cover นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะเปิดเพลงนี้เพลงที่คิมวิลสันนะครับมือฮาร์โมนิก้าและนักร้องนำของFabulous Thunderbirds ชื่นชอบมากๆนะครับเพลงของ Jerry McCain นะครับเราไปฟังพร้อมกันนะครับ Cheese Tough ครับ You ought to see my baby when she walk down the streetUpsetting everybody she meet. She 23 in the waist, she 38 in the hips. She got a long black wavy hair and ruby red lips. She is tough. Ooh, she's tough. My baby's tough. She rough and tough. And that's tough enough.You know she walk past the clock won't tell time. She walk through the college, professor loses mind 'cause she's tough. Ooh, she's tough. My baby's tough, she's rough and tough, and that's tough enough.President sent for my baby, said, come here, sweetheart. You can stop a war, even before it starts. We know the enemy, I won't pull a trigger. When you walk out on the front line, they see you fine, fear, cause you're tough. Ooh, you're tough. My baby's tough.She rough and tough, and that's tough enough, and that's tough enough, and that's tough enough, that's tough enough.ครับผมพอมากๆนะครับ Cheese Tough นะครับของ Jerry McCain นะครับแล้วก็นอกจากคิมวิลสันนะครับที่ชื่นชอบ Jerry McCain เนี่ย
อยากจะบอกว่ามีศิลปินอีกคนนะครับเป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นสมาชิกอดีตสมาชิกของวง Fabulous Thunderbirds นะครับก็ชื่นชอบ Jerry McCain เช่นเดียวกันนะครับเขาก็คือจิมมี่วอนนั่นเองนะครับจิมมี่วอนเนี่ยชื่นชอบเจอร์รี่แมคเคนมากสังเกตได้จากเอาเพลง This Stuff Just Kill Me เนี่ยนะครับไปคัฟเวอร์ใหม่นะครับเรียกได้ว่าเจอร์รี่แมคเคนเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของศิลปินรุ่นหลังๆไม่แพ้ตำนานคนอื่นๆเลยใช่ไหมครับแล้วศิลปินคนต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับเป็นศิลปินที่ represent ตัวเองนะครับในการเป็นWest Side Chicago Blues นะครับมากๆเลยนะครับต้องย้อนกลับไปในยุค 40s นะครับที่คนผิวสีนะครับจากทางตอนใต้ไม่ว่าจะเป็นมิสซิสซิปปีอาร์คันซอนะครับหรือรัฐอื่นๆนะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของอเมริกาเนี่ยย้ายขึ้นมาที่ชิคาโกกันอย่างมากมายนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มาอาศัยอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าเซาท์ไซด์ชิคาโกนะครับก็คือแถบถนนรูสเวลล์นะครับไปจนถึงถนน71นะครับเรียกได้ว่าแถวนั้นก็จะเป็นคนผิวสีนะครับที่อพยพขึ้นมานะครับแต่พออพยพขึ้นมาที่ชิคาโกกันเยอะๆมาอยู่เซาท์ไซด์แล้วมันแน่นมากนะครับหลายๆคนก็มูฟไปทางตะวันตกนะครับของทางชิคาโกนะครับอย่างที่เราเรียกว่าเวสต์ไซด์ชิคาโกนั่นเองนะครับซึ่งเดิมแถบนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนยิวนะครับอาศัยอยู่นะครับแต่พอคนยิวเนี่ยมีเงินนะครับคนยิวเนี่ยก็จะทำงานเก่งนะครับแล้วก็จะมีเงินเยอะนะครับเขาก็ย้ายไปทางตอนเหนือของชิคาโกกันนะครับทีนี้พอคนผิวสีอยู่แถบรูสเวลล์กันเยอะแล้วเนี่ยก็มูฟมาทางเวสต์ไซด์ชิคาโกนะครับมาอยู่แทนที่คนยิวนะครับก็มาอยู่แถบนั้นกันเยอะแยะเลยนะครับและศิลปินที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับก็เขาเรียก represent ในความที่ตัวเองเป็นคนเวสต์ไซด์ชิคาโกมากๆนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือ Magic Sam นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาเปิดเพลงของเขานะครับเพลงชื่อว่า I Have the Same Old Blues นะครับเชิญฟังครับThank you.
ครับผมจบไปแล้วนะครับ I have the same old blues นะครับของMagic Sam นะครับซึ่งเป็นศิลปินที่เชิดหน้าชูตานะครับของ Cobra Records นะครับผมเรียกได้ว่าทั้ง Cobra Records นะครับแล้วก็ Chess Records นะครับเป็นยักษ์ใหญ่นะครับแห่งวงการ Chicago Blues นะครับในช่วงยุค 50s นะครับโดยเฉพาะช่วงกลางๆนะครับของยุค 50s นะครับผมแต่จริงๆแล้วก็มีค่ายเล็กๆมากมายนะครับที่เรียกได้ว่ามีบทบาทต่อวงการ Chicago Blues นะครับผมนึกไปถึงอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า JBO Records นะครับซึ่ง JBO เนี่ยมีชื่อนะครับที่ตั้งขึ้นมาจากหุ้นส่วนคนหนึ่งของค่ายนะครับนั่นก็คือจิมมี่เบิร์กออเดนนะครับแล้วก็ทำค่ายที่ชื่อว่า JBO Records ขึ้นมานะครับผมค่ายเพลงนี้นะครับมีวิธีการขายที่ค่อนข้างจะแปลกมากๆนะครับก็คือให้ศิลปินเนี่ยเล่ขายผลงานของตัวเองโดยบางทีก็ขับรถไปแล้วก็วางมันเป็นวางแผ่นไม่ใช่แผ่นซีดีแผ่นเสียงนะครับขายตามท้องถนนทั่วไปนะครับแล้วก็ศิลปินนะครับก็อยากได้ยอดก็ไปฝากขายตามที่ต่างๆรวมถึงขายเองด้วยนะครับผมแล้วก็ค่ายนี้นะครับมีศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินที่เขียนเพลงได้ลึกซึ้งมากๆนะครับมันเปรียบเสมือนเป็นดนตรีเพื่อชีวิตที่เป็นแนวบลูส์นะครับของชิคาโกบลูส์นะครับครับคนนี้ก็คือเจบิลาโนสนะครับซึ่งเจบิลาโนเนี่ย เป็นศิลปินโปรดนะครับของศิลปินระดับตำนานมากๆคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือจิมมี่เฮนดริกซ์นั่นเองจิมมี่เฮนดริกซ์ชื่นชอบเจบิลาโนมากๆนะครับโดยเฉพาะวิธีการเขียนเนื้อเพลงและต่างๆเรียกได้ว่าถูกใจจิมมี่เฮนดริกซ์มากๆนะครับถ้าใครเป็นแฟนจิมมี่เฮนดริกซ์ก็ต้องไปฟังเจบิลาโนด้วยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ดนตรีแนวเดียวกันนะครับแต่ว่าก็เป็นอิทธิพลให้กับจิมมี่เฮนดริกซ์ไม่มากก็น้อยนะครับผมทีนี้วันนี้ผมจะมาเปิดเพลงนะครับชื่อว่า Alabama Blues นะครับซึ่งเป็นเพลงที่เจเวลาโนเนี่ยเขียนขึ้นมานะครับเพื่ บรรยายถึงบรรยากาศที่ครุกรุ่นของคนผิวสีที่อาศัยอยู่ในอเมริกาในยุคปี1965ประมาณช่วงกลางทศวรรษของทศวรรษที่60นะครับ60นั่นเองนะครับผมเพลงนี้นะครับถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆไปลองฟังนะครับเพลงชื่อว่า Alabama Blues นะครับเชิญฟังครับI never will go back to AlabamaThat is not the place for me. I never will go back to Alabama. That is not the place for me. You know they killed my sister and my brotherAnd the whole world let them peoples go down their frame. I never will love Alabama. Alabama seem to never have love for me. I never will love Alabama.Alabama seemed to never have love for me. Oh God, I wish you would rise up one day, lead my peoples to the land of peace.My brother was taken up for my mother.And the police officer shot him down. My brother was taken up for my mother.
and the police officer shot him down. I can't help but to sit down and cry sometimes. Think about how my poor brother lost his life. Got my people behind a barbed wire fence. Now you're trying to take my freedom away from me. ครับผมศิลปินคนต่อไปที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับแล้วก็บางคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับออทิสรัชนะครับออทิสนะครับเป็นศิลปินชิคาโกบลูส์นะครับที่มาจากมิสซิสซิปปีนะครับมาจากฟิลาเดลเฟียมิสซิสซิปปีนะครับหลายคนเข้าใจว่าออทิสเนี่ยมาจากฟิลลี่หรือฟิลาเดลเฟียที่อยู่ที่เพนซิลเวเนียนะครับจริงๆฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็เป็นชื่อของเมืองใหญ่ที่สุดนะครับในเพนซิลเวเนียแต่ว่าออทิสรัชเนี่ยมาจากฟิลาเดลเฟียที่อยู่ที่มิสซิสซิปปีนะครับคนละเมืองกันนะครับผมเมืองฟิลาเดลเฟียนะครับของออทิสรัชเนี่ยนะครับอยู่ที่มิสซิสซิปปีแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเกี่ยวกับเรื่องคดีฆาตกรรมนะครับเชนนี่กูดแมนแอนด์ชาวเนอร์นะครับซึ่งผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังมากๆนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากๆของเมืองนี้นะครับก็คือฟิลาเดลเฟียมิสซิสซิปปีนะครับวันนี้นะครับจะแนะนำเพลงของออทิสรัชนะครับซึ่งเป็นเพลงที่แต่งโดยเดฟคลาร์กนะครับแล้วก็ออกมาในปี1962นะครับเพลงนี้หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นเพลงของปีเตอร์กรีนนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเพลงของออทิสรัชนะครับเพลงนี้ชื่อว่า Homework ครับWasting my time by going to school. The way you get me, loving you so, I can't do my homework anymore. I can't do my homework anymore. Oh, baby, you got me so blind. I'm walking around in circles about to lose my mind. The way you get me, loving you so, I can't do my homework.Anymore, I can't do my homework anymore. To kiss of your lips or the touch of your hand, whatever you do, it's really grand. Oh, baby, what can I do? Walking round in circles in love with you. The way you got me, loving me so, I can't do my homework anymore. I can't do my homework anymore.Anymore.
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเพลง Homework ที่ผมเปิดไปเมื่อสักครู่นะครับจะถูกอัดเสียงขึ้นมาในปี1962นะครับมันล้ำสมัยมากๆเลยใช่ไหมครับโหเจ๋งมากๆเลยนะครับศิลปินคนต่อไปนะครับเป็นศิลปินที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ศิลปินบลูส์ระดับตำนานหลายๆคนยกย่องเขานะครับแม้ว่าจะแทบจะไม่มีคนรู้จักเขาเลยนะครับศิลปินคนนั้นนะครับก็คือเฮนรี่สตรองนะครับหรือเฮนรี่พอตสตรองนะครับเป็นเพื่อนซีของลิตเทิลวอเตอร์นั่นเองนะครับลิตเทิลวอเตอร์นะครับยืนยันว่าเพื่อนเขาคนนี้นะครับมีฝีมือฮาร์โมนิก้าเนี่ยไม่แพ้ตัวเขาเลยนะครับสิ่งที่ตัวลิตเทิลวอเตอร์ทำได้นะครับตัวเฮนรี่พอตสตรองเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ลิตเทิลวอเตอร์ชอบทำนะครับแล้วก็ตัวเพื่อนซีคนนี้ของเขาก็ชอบทำเช่นเดียวกันก็คือการทะเลาะวิวาทนะครับก็เป็นศิลปินอีกคนนึงนะครับที่เป็นเพื่อนซีของลิตเทิลวอเตอร์เลยนะครับผมต้องยอมรับนะครับว่าเพลงของเฮนรี่สตองเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับแล้วก็ใน Spotify เนี่ยไม่มีนะครับผมก็เลยต้องเอา CD ของผมมาเปิดให้เพื่อนๆฟังนะครับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่เฮนรี่พอตสตองนะครับ เป่าฮาร์โมนิก้าให้กับเฮนรี่เกรย์นะครับเป็นเพลงชื่อว่า I Declare That End Right นะครับซึ่งหลังจากจบเพลงนี้นะครับเราจะมาฟังโศกนาฏกรรมของตัวเฮนรี่พอตสตองกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเฮนรี่พอตสตองนะครับอยู่เบื้องหลังเพลงดังของ Little Water เพลงไหนI went to the army, baby, and I stayed a long time. I come back home and worries on my mind. That ain't right. I declare that ain't right. Cause she's taking my money, darling. Why not having you forever gone? We'll now send my money, baby, once every month. You're going round till everybody is paying me for a chump, but that ain't right. I declare that ain't right. Cause she's taking my money, baby, why not having you for the ball? Somebody's got to go, but that ain't right. I declare that ain't right. Cause she's taking my money, darling. Why not having you come along? Gone. I know it's gonna hurt me, but it won't last long. That ain't right. I declare that ain't right. Cause she's taking my money, darling. Going out having you come. ช
ช่วงตีสามของวันหนึ่งนะครับในเดือนมิถุนายนนะครับปี1954นะครับมีเรื่องไม่คาดคิดนะครับ เกิดขึ้นนะครับกับแฮร์รี่พอตสตองนะครับจริงๆแล้วนะครับตัวแฮร์รี่พอตสตองอ่ะมักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับหลายๆคนมากนะครับมีเรื่องตีรันฟันแทงเยอะมากร่วมไปกับเพื่อนซีของเขาอย่างลิตเติ้ลวอเตอร์นะครับถึงแม้ว่าจะอายุต่างกันแต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็เฟี้ยวพอกันแล้วก็ซัดไม่ยั้งนะครับเวลาเจอศัตรูหรือเจอคนกวนตีนนะครับสองคนนี้ก็จะเป็นสายบู๊นะครับทีนี้พูดจริงๆแล้วนะสองคนนี้พอมีเรื่องเยอะๆเนี่ยผมคิดไม่ออกเลยนะว่าตัวมาดี้วอเตอร์สนี่จะปวดหัวขนาดไหนนะครับแค่ลิตเติ้ลวอเตอร์คนเดียวนี่ก็แบบโหแย่ละมีตัวแฮร์รี่พอตสตองเข้ามาอีกนะครับได้ว่าผ่านศึกมานับไม่ถ้วนบุกป่าฝ่าดงนะครับมาไกลสุดท้ายนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับราวตี3ของเดือนมิถุนายนนะครับปี1954เนี่ยตัวแฮร์รี่พอตสตองนะครับก็เสียชีวิตจากโดนผู้หญิงนะครับเอามีดแทงไปที่ปอดนะครับแทงเข้าช่องท้องแล้วไปทะลุปอดนะครับจนเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตระหว่างทางที่จะเอาไปส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วตัวลิตเติ้ลวอเตอร์นะครับก็กล่าวคำไว้อะไรนะครับให้เฮลี่พอตสตองนะครับในพิธีงานศพนะครับว่าพอตเขาเรียกว่าพอตนะครับนายเป็นเพื่อนรักของฉันนายเป็นมือฮาร์โมนิก้าที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาอะไรที่ฉันทำได้นายก็ทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็อยากจะบอกนายเสมอว่านายคือเพื่อนรักของฉันและฉันได้แต่งเพลงนี้ให้นายหลังจากที่ฉันได้รู้ว่านายเสียชีวิตบนรถของมัดดี้ระหว่างทางไปโรงพยาบาลนะครับก็ลิตเติ้ลวอเตอร์ก็กล่าวคำไว้อาลัยให้กับแฮร์รี่พอตสตองนะครับโทษนะครับแฮร์รี่พอตสตองนะครับแล้วก็บอกว่าได้แต่งเพลงหนึ่งให้นะครับซึ่งเพลงนั้นลิตเติ้ลวอเตอร์เอาทำนองแล้วก็บางส่วนเนื้อบางส่วนของเพลง Last Night นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้อเพลงที่ไว้อาลัยให้กับแฮร์รี่พอตสตองนะครับเพลง Last Night นะครับทีนี้เราไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ฟังออริจินัลนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการถูกบันทึกเอาไว้นะครับดังนั้นเราจะลากันไปเลยนะครับด้วยเพลง Last Night นะครับที่เป็นเวอร์ชันออริจินัลแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็จินตนาการแล้วกันว่ามันเป็นเนื้อเพลงที่ลิตเติ้ลวอเตอร์เขียนนะครับให้กับเฮลลี่พอตนะครับเฮลลี่พอตสตองนะครับแล้วก็ยังไงก็เราลากันไปด้วยเพลงนี้ Last Night เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับLast night I lost the best friend I ever had. Last night I lost the best friend I ever had. Now you gone and left me. You know that's gonna haunt me so. I have blues with a feeling. That's one thing I can't describe. Well, you was my first love, and you should have been my wife. I want you to call me tomorrow, baby, tell me what's going on wrong. I want you to call me tomorrow and tell me what's going on wrong.
why did you leave me? Baby, please come on back home. I'm in love with you, baby, and I don't care.